สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ขอพามาชมเอามาให้ดูแล้วกันนะคะเป็นไม้โขดสายไม้โขดต่างๆที่ที่บ้านสะสมปลูกไว้นะคะแต่วันนี้จะมาแนะนำไม้โขดตัวหนึ่งที่คนไม่ค่อยพูดถึงนะคะแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูว่าคืออะไรไปกันค่ะนี่เลยค่ะต้นที่บอกว่าคนไม่ค่อยพูดถึงก็คือต้นนี้เลยเสน่ห์นางพิมพ์นะคะเป็นไม้มงคลนะคะเสน่ห์มหาเสน่ห์นะคะเสน่ห์นางพิมพ์เป็นไม้โขดไม้ป่าเช่นกันนะคะเหมือนพวกตัวอื่นๆเช่นกันแต่เสน่ห์นางพิมพ์เนี่ยพอเวลาใบเขาเยอะๆแล้วมันจะมีความพลิ้วน่ารักนะคะมีความแบบน่ารักอ่ะอ่อนโยนนี่คือหัวที่ฟอร์มแบบนี้นะคะนี่หัวนี้ฟอร์มแบบนี้น่ารักไหมตัวนี้จะได้ใบใหญ่หน่อยแต่ตัวนี้จุ๋มจิ๋มไม้ออกมาจุ๋มจิ๋มมากแล้วก็ยังไม่สมบูรณ์ค่ะแล้วโดนแมลงแทะด้วยเนี่ยโดนแทะค่ะก็รอวันเติบโตค่ะมีแค่2หัวผสมไว้2หัวเสียดายว่าแมลงมาแทะไม่รู้ตัวอะไรนี่ก็โดนแทะนะพวกไม้โขดเนี่ยพวกนี้ไม่ชอบแฉะนะคะดินต้องระบายน้ำได้ดีเป็นควรที่จะเป็นดินชนิดเดียวกับดินแคคตัสนั่นแหละระบายน้ำดีแล้วก็เขาจะสะสมอาหารอยู่ที่หัวนะตอนนี้เราปลูกระวางไว้จุดที่ลำไรตรงที่เมื่อกี้ที่ถ่ายค่ะตรงที่วางไม้โขดต่างๆแล้วก็จริงๆแล้วนะช่วงหน้าฝนเนี่ยควรจะวางไว้ใต้ชายคาดีที่สุดค่ะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวดินแฉะเกินไปอย่างตอนนี้แฉะมากเจอฝนหนักๆเข้าไปแล้วก็ดินกระจายหมดเลยค่ะฝนแรงฝนตกหนักมากแล้วก็ดินกระจายหมดเลยก็เลยทำให้แบบดูเหมือนคนลอยๆอะค่ะดังนั้นนะดูแล้วก็คือวิธีการดูแลอะไรเนี้ยเหมือนแคคตัสเลยนะจริงๆค่ะไม่ชอบน้ำมากนะก็เป็นยังไงบ้างคะคิดว่าหลายๆคนน่าจะยังไม่รู้จักนะก็เลยเอามาให้ดูกันให้ชมกันเป็นไม้มหาเป็นไม้มงคลนั่นแหละมหาเสน่ห์อะไรประมาณนี้ค่ะแต่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าชื่อดั้งเดิมเขาชื่ออะไรนะแต่ที่คนเอามาตั้งกันนะคือเสน่ห์นางพิมพ์ค่ะเขาน่ารักนะดูค่ะไม้โขดคือต้นไม้แต่ละชนิดเนี่ยเขาก็จะมีเสน่ห์ของเขาใช่ไหมล่ะสีน่ารักตุ้งติ้งตุ้งติ้งเห็นไหมนี่ถ้าใบเยอะๆแบบได้ฟอร์มใบสวยๆอีกอ่ะมันก็จะตุ้งติ้งมากเลยเพราะว่าโดยเฉพาะต้นนี้ชอบมากเลยค่ะฟอร์มสวยนะฮะแต่ต้นนี้ก็ไม่ต้องน้อยใจนะต้นนี้ก็ชอบเพราะต้นนี้ก็น่ารักแต่รอใบให้มันพลิ้วๆก่อนไม่รู้จะทำยังไงกับแมลงดีค่ะเพราะว่าไม่อยากขีดยาอาจจะต้องย้ายที่วางอะเนาะย้ายจุดวางตรงนั้นมันอาจจะคลึ้มไปล่มไปอย่างเงี้ยค่ะสำหรับวันนี้ก็แนะนำรู้จักเจ้าไมโครเสน่ห์นางพิมพ์กันเป็นที่เรียบร้อยยังไงก็ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามแล้วก็ไว้วันหน้าจะมาแนะนำต้นไม้อะไรหรือจะมาแบ่งปันเรื่องอะไรก็คอยติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย